ไอ้โบมึงแน่ใจนะว่าสร้อยพระกูหลุดแถวนี้ แน่ดิครับเฮีย คืนนั้นรถเราเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดแถวนี้เลยเฮีย แล้วเฮียก็บอกกูไปเยี่ยวแป๊บนะ แล้วอีกแป๊บก็เจอดี ปุ๊บ เล่นเอาขนคิงโบสแตนด์อัพกันเลยทีเดียวเชียว เฮียเล่าซะเห็นภาพ แต่แม่งหาไม่เจอเว้ย อยู่ไหนวะ แถวนั้นแหละครับเฮีย หาอะไรเหรอ หาสร้อยดิ แม่งถามโง่ ใช่เส้นนี้ไหมจ๊ะ ใช่แหวคุ้นนะเรา สัตว์ไม่เข็ดไม่หลาบกูเนี่ยเต็มไอคนชวนมาไม่เจอ ไอคนมาหาของดีๆ เสือกเจอ แล้วข้าไข่เขาสั่งเขาสอนมึงเป็นผีมาถือพระ กูเป็นผีกล้วย กล้วยบวชชีมึงไม่เคยได้ยินเหรอ กูเคยบวชก่อนมึงจะเกิดอีก ภาษาอะไรกับถือพระ กูไม่ไหวแล้ว ทำไมต้อง